วิเคราะห์โคโลโบไคจูหมายเลข8ตัวละครจะมีสายธาตุสกิลและความสามารถที่เก่งในระดับไหนมีโอกาสติดเมตาได้หรือเปล่าสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครนชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับนับถอยหลัง3วันสุดท้ายเตรียมตัวเข้าสู่โคโลโบไคจูหมายเลข8ที่ตัวเกมเฉลยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโน้นณขณะนี้ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องครับแจกตั๋ววันละ1ใบทั้งหมด3วันด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอน4 ทุ่มครับผมแจกวันสุดท้ายถึงวันที่30นั่นเองเนาะที่เขียนตัวหนังสืออยู่ในรูปนี้น่าจะเขียนผิดนะครับผม GM น่าจะรีบทำไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดกันนั่นเองนะครับใช่แล้วก็อย่าลืมล็อกอินเข้ามารับกันไปเนาะ1ใบก็มีความหมายนะครับเพราะว่าขาด1ใบเนี่ยคุณก็ไม่สามารถเปิด5ตั๋วได้นั่นเองนะครับผมมีเก็บไว้เยอะเป็นดีที่สุดและในช่วงเวลานี้เองเนี่ยตัวเกมก็ค่อยๆปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะเข้าสู่โคโรโบอย่างเต็มรูปแบบกันนั่นเองนะครับผมก็เริ่มจากรูปแรกก่อนเลยครับเราได้ข้อมูลอะไรจากในรูปนี้เนาะอันนี้เป็นจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมเป็นรูปคอลแลบระหว่างฝั่งไลน์เรนเจอร์แล้วก็ฝั่งไคจูหมายเลข8นั่นเองครับหนึ่งเลยเราเห็นว่ามีตัวละครมาทั้งหมด6ตัวละครด้วยการที่เราซื้อลิขสิทธิ์กันมาเนาะหนึ่งเลยพระเอกของเราครับผมฮิมิโนะคาฟกานั่นเองนะครับถัดมาตัวที่2ครับก็คือเพื่อนสนิทของเขาอิจิคาวะเรโนะนั่นเองเนาะและถัดมาตัวที่3ครับผมชิโนมิยะคิโครุสำหรับตัวผู้หญิงผมเหลืองนี้ตามมาด้วยรองหัวหน้าหน่วยอย่างโฮชินะโซชิโร่ที่เป็นผู้ชายถือมีด2ข้างและตาตีนั่นเองนะครับผมและปิดท้ายด้วยตัวแจกฟรีครับผมเพราะว่ายืนไกลสุดเลยนั่นเองนะครับสำหรับนารุมิเกนนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าจากตัวละครที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นตัวละครจากภาค2กันเป็นหลักถ้าเกิดว่าตัวเกมเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ภาค2มาคอลแลบเลยนั่นเองนะครับไม่ใช่พื้นฐานภาค1แต่อย่างใดนั่นเองเนาะส่วนทางด้านของที่อยู่ไกลๆหลืบๆนู้นนะครับที่เป็นตัวเสือกับตัวของมีนาที่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับผมเขายังไม่ค่อยได้แสดงฝีมืออะไรเท่าไหร่เป็นตัวละครซับพอร์ตซะมากกว่านะครับผมทำให้เรารู้ได้ว่าตัวนี้น่าจะเป็นสกินป้อมกันนั่นเองเท่ากับว่ารอบนี้เป็นตัวละครชายทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันเนาะแล้วก็ผู้หญิงอีก2ตัวละคร1เป็นป้อม1เป็นตัวละครนั่นเองเนาะเท่ากับว่าถ้าเอาแค่คู่เทพกับคู่รองแล้วก็ผู้ชาย3แล้วก็ผู้หญิง1คนนั่นเองนะครับประเด็นถัดมาคือตัวไหนล่ะจะเป็นคู่เทพตัวไหนล่ะจะเป็นคู่รองนะครับผมเอาคลิปจากเพจทางการประเทศไทยไปชมก่อนเลยละกันเนาะสิ้นสุดการรอคอยอนิเมะชื่อดังเตรียมบุกไลน์เรนเจอร์ไคจูหมายเลข8คอลแลบไลน์เรนเจอร์กันเองจากชูเอชะครับตัวแรกฮิมิโนะคาฟกามาแบบนี้แสดงว่าเป็นตัวละครหลักและน่าจะเป็นคู่เทพกันนั่นเองแต่ว่าในคลิปของไทยค่อนข้างกักนิดนึงเนาะเพราะว่ายังไม่เห็นการออกสกิลเลยกำลังจะบัฟก็ขึ้นแค่เลข8บนหัวเราก็ไม่รู้ว่าบัฟอะไรตัวถัดมาชิโนมิยะคิโครุครับผมก็เป็นตัวที่ถือขวานใหญ่นะตอนแรกเราวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นสายไหวพริบแต่ปรากฏว่าตัวเกมเขามองว่ามันได้ทั้งบูทั้งบุญนะครับระยะใกล้ระยะไกลก็เลยน่าจะมองกันว่าเป็นสายว่องไวนั่นเองครับและมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นครับผมสำหรับคลิปจากประเทศไทยนั่นเองครับแสดงให้เห็นว่าตัวเกมแอบบอกใบ้นะครับผมว่า2ตัวนี้เป็นคู่เทพนั่นเองแต่บางคนเห็นคลิปจากทางประเทศญี่ปุ่นแล้วอาจจะแย้งผมนะครับว่าพี่มันอาจจะไม่ใช่ตัวคู่เทพก็ได้นะครับสำหรับตัวคิโครุนะผมเพราะว่าตัวเรโน่เพื่อนพระเอกของเราเนี่ยยืนอยู่ในระดับที่2ของการปล่อยตัวในคลิปโปรโมทเลยนั่นเองนะครับผมแสดงให้เห็นว่ามีโอกาสเป็นคู่เทพเหมือนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เถียงครับมันเป็นเรื่องที่จริงนะผมเพราะว่าคลิปโปรโมทยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟแบบจริงๆนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างเชื่อใจทีมงานไทยนะหวังว่าเขาจะไม่โดนฝั่งนู้นบิดมาและเขาเนี่ยมาบอกพวกเราต่อเป็นข้อมูลบิดอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมคิดว่าเราน่าจะเชื่อได้นะครับคู่เทพคือฮาฟกาคู่กับคิโครุกันนั่นเองและหากเราวิเคราะห์คลิปต่อเพิ่มเติมนะครับผมจะเห็นได้ว่าคิโครุเนี่ยบัฟหน้าป้อมโดยแล้วก่อนคิโครุจะบัฟนะครับผมก็ไม่มีสัญลักษณ์อะไรติดหัวเลยแสดงให้เห็นว่าเรโน่ไม่ได้บัฟหน้าป้อมน่าจะเป็นการบ่งบอกว่ามันคือเรนเจอร์คู่รองคู่กับตัวของรองหัวหน้าหน่วยโคชิโนะกันนั่นเองนะครับยิ่งไปกว่านั้นคลิปนี้บ่งบอกอะไรเราเพิ่มเติมอีกนะครับนั่นคือเรื่องของแร้ยืนในการเจอศัตรูนั่นเองนะครับและ
และมันจะส่งผลต่อตัวของสายเรนเจอร์นั่นเองนะครับผมเขาก็จะอิงกับตัวของอนิเมะกันเป็นหลักนั่นเองนะครับโดยเฉพาะฮิบิโนะคาฟกาเราจะเห็นได้ว่ามันยืนค่อนข้างกลุ่มหน้ามากๆเนาะไม่ว่าจะคลิปญี่ปุ่นหรือคลิปไทยเนี่ยก็ยืนจูบหน้าศัตรูเลยบัฟก็บัฟจูบหน้าศัตรูเลยเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นตัวชนใกล้น่าจะเป็นสายพลังอย่าง 100% นั่นเองส่วนคิโครุครับเป็นตัวที่เอาขวานสับศัตรูในระยะที่ค่อนข้างไกลแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับว่าตัวมันเนี่ยใช้ได้ทั้งปืนครับผมค่อนข้างเก่งเลยในอนิเมะโนแล้วก็ใช้สู้ระยะประชิดก็สามารถสู้ได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนกันเลยนั่นเองครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญทางใดทางหนึ่งนะครับผมมันก็เลยดูออกไปเป็นสายว่องไวนะครับต่างจากที่เราคิดเอาไว้ตอนแรกนะครับว่าคิโครุน่าจะใช้ปืนกันเป็นหลักหรือเปล่าแล้วก็ระยะประชิดใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นแต่ตัวเกมคิดต่างออกไปมันก็เลยจากไหวพริบกลายเป็นว่องไวนั่นเองนะครับแต่อย่าเพิ่งผิดหวังกันไปเพราะมันเป็นว่องไวที่ยืนเหมือนตัวของ Power ครับผมระยะค่อนข้างไกลครับกะด้วยตาคร่าวๆตีกลมๆแล้วกันโน้ต400 จุดจริงๆมันคง300ปลายๆนั่นแหละแต่ว่าเราขอปัดขึ้น400เลยละกันนะครับผมยืนใกล้กับคู่รองอย่างเรโนอีก1ตัวนะครับผมที่น่าจะเป็นสายพิษเพราะว่าใช้การยิงปืนโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับส่วนรองหัวหน้าหน่วยโฮชิโนะยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสายพลังและตัวที่ยืนกลุ่มหลังก็น่าจะเป็นสายมวยยืนใกล้และเป็นคู่รองกันนั่นเองและนารุมิเกนตัวแจกฟรีเราไม่เห็นอะไรจากในคลิปเลยนะครับเพราะว่ามันตั้งแต่เดินออกจากหน้าป้อมมาเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าตำแหน่งเลยนะครับผมเพราะว่ายืนข้างกลุ่มหน้าเนาะพอเจอศัตรูตายไปก่อนมันก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบคลิปเลยนั่นเองอย่างไรก็ตามคลิปจากฝั่งญี่ปุ่นนี้เอามาจากทาง Twitter หรือ X นั่นเองนะครับผมเรายังเหลือข้อมูลจากทาง Line Official อีกนะครับผมเมื่อเราไปดูนะครับจะเห็นได้เลยว่าคลิปเนื้อหาเหมือนกันเป๊ะๆเริ่มเหมือนกันจบเหมือนกันเพียงแต่ว่าด้านล่างครับผมเขาไม่ได้กักเอาไว้ครับกักไม่ทันนะครับผมเพราะว่าเขาปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะไม่เหมือนกับใน Twitter ที่เขาปกปิดเรื่องท่าสแล้วก็แร่ของเรนเจอร์ได้ทันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใน Line ไม่ทันซึ่งผมก็ได้ตัดเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้ก็จะได้ดูไปพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับจะเห็นได้เลยว่าตัวพระเอกของเราครับเป็นรูปหยดน้ำก็คือธาตุน้ำนั่นเองเนาะถัดมาตัวของเรโน่ครับน่าจะเป็นธาตุน้ำสีฟ้าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยคิโครุครับผมเป็นธาตุไฟเนาะแล้วก็อีก2ตัวสุดท้ายครับผมโฮชิโนะเป็นธาตุไม้และตัวแจกฟรีก็ธาตุไม้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่คือธาตุของเรนเจอร์ส่วนเรื่องแรกคงไม่ต้องพูดถึงบึ้มคือลือนะผมตั้งแต่ตัวแรกก็ปาเข้าไป 2,000 แล้วครับที่เหลือก็พันปลายทั้งนั้นเลยผมก็ไปเพ่งดูเอาละกันว่าสำหรับตัวเลขเป๊ะๆแต่มาของจริงเขายังสามารถปรับเปลี่ยนได้นั่นเองเนาะและอย่างที่เคยบอกกันไปครับผมเรนเจอร์ที่แร่เยอะเนี่ยนะมักจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีและใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเป็นอะไรดีเอาเจ้าเดนจิของปีที่แล้วหน่อยละกันแร่เป็นยังไงบ้าง 2,400 เป็นไงปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้ดียังคงถึกยังคงทนมีเครื่องสุดท้ายมีคอมโบสุดเจ๋งอีกต่างหากถูกต้องไหมครับผมหรือแม้กระทั่ง power ก็ได้นะครับผมเป็นไงก็อยู่ยันปัจจุบันยังใช้งานได้ดีอยู่นั่นเองครับเพียงแต่คอมโบอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสำหรับใครที่อยากจะเล่นคอมโบจ๋าๆเท่านั้นนั่นเองเพราะว่า power นี่ก็ใช้แร่ถึง 2,200 กันเลยทีเดียวนะครับไม่เบาใช่เล่นนะตัว damage ก็ตามแต่ไม่จำเป็นต้องสายพลังที่แร่เยอะอยู่ตัวเดียวนั่นเองแต่ก็ต้องเตือนทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เราได้จากภายในคลิปนี้เป็นเพียงแค่คลิปโปรโมทเท่านั้นเขาสามารถปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมก่อนเข้าเซิร์ฟจริงกันได้นั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธาตุหรือเรื่องสายของเรนเจอร์ก็ตามนั่นเองโดยที่ผมต้องมีหมายเหตุไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าตอนเข้าเซิร์ฟจริงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราโปรโมทนี้อยู่ได้ยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็ได้ครับสดๆร้อนๆเลยวินเบรกเกอร์ในคลิปโปรโมทเป็นไงตัวพระเอกของเราครับผมธาตุไฟมาของจริงเป็นไงธาตุไม้ครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือย้อนกลับไปสมัยสปายแฟมิลี่ก็ได้นะครับผมสำหรับตำแหน่งเนาะบางคนเชื่อว่าเรโน่อาจจะเป็นคู่เทพหรือเปล่ายืนต่อจากฮิบิโนะคาฟกาพระเอกของเราเลยก็อาจจะใช่ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่านึกถึงสปายแฟมิลี่ก็ได้นะครับตัวแรกเนี่ยลอยธาตุไฟโผล่มาเลยนะครับแต่ดันไม่ใช่คู่เทพนะครับผมตัวถัดมาเป็นอาเนียแล้วก็ยอนเนี่ยลำดับ2ลำดับ3ดันเป็นคู่เทพซะงั้นฉะนั้นแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อเข้ามาเซิร์ฟจริงนั่นเองนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น
100%นะแต่ถ้าหากเราอ้างอิงตามข้อมูลที่มีอยู่นี้ครับถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวละครทั้งหมดแล้วถูกต้องไหมครับถัดมาเรารู้แล้วว่ามันมีสายอะไรยืนระยะประมาณไหนนะครับผมแล้วก็เรื่องธาตุเรนเจอร์เราพอจะเดาให้คร่าวๆแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องของสกิลเราน่าจะเห็นแค่แอนิเมชันเท่านั้นเนาะเรื่องบัฟจะเป็นอะไรเรื่องพรสวรรค์จะเป็นอะไรเรื่องสกิลดาเมจจะเป็นอย่างไรมีกระโดดข้ามหรือเปล่าเรายังไม่สามารถทราบได้นั่นเองเนาะเราเพียงแต่เปรียบเทียบกับในอดีตเท่านั้นนะครับผมที่เราเห็นว่าเจ้าเดนจิเนี่ยนะมันเป็นท่าน้ำกระโดดข้ามในเดือน8นะครับผมย้อนกลับไปอีก1ปีไมกี้ท่าน้ำมันก็กระโดดข้ามเหมือนกันนะครับหรือว่าย้อนไปเก่ากว่านั้นเนี่ยตัวท่าน้ำอย่างอัลเวโดหรือโทวะเนี่ยมันก็ค่อนข้างติดเมตาได้ในระดับหนึ่งกันเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถประมาทเจ้าฮิบิโนะคาฟกาได้เลยนั่นเองนะครับว่ามันอาจจะเก่งติดเมตาได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวกระโดดข้ามอย่างที่ทุกคนคิดก็ได้เนอะใช่ว่าปีแล้วกระโดดข้าม2ปีก่อนกระโดดข้ามปีนี้จะเป็นกระโดดข้ามตามก็ได้นะครับเรานึกถึงในอนิเมะเนี่ยตัวของฮิบิโนะคาฟกาเวลาแปลงร่างเป็นไคจูนะครับเขามีการชาร์จหมัดแล้วต่อยพุ่งไปข้างหน้าถูกต้องไหมครับผมมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าคิริวนั่นเองนะครับผมก็คือการชาร์จหมัดไปข้างหลังแล้วก็พุ่งต่อยไปข้างหน้าในระยะประมาณนึงนั่นเองนะครับมันอาจจะไม่เหมือนตัวกระโดดข้ามตัวอื่นๆก็ได้นั่นเองครับเราอาจจะยังต้องหวังพึ่งโสมในการกระโดดข้ามไปหาศัตรูก็ได้แต่ที่ผมมั่นใจเลยคือ GM น่าจะมีการใส่ความสามารถเฮือกสุดท้ายมาครับผมไม่อย่างนั้นแล้วท่าทางจะใช้ได้ลำบากในยุคกับปะคริแบบนี้นั่นเองส่วนเรื่องความสามารถเรามาย้อนรอยอดีตกันนิดนึงนะครับผมย้อนกลับไปสัก2ปีละกันเนาะเอาช่วงต้นปีฟรีเลนละกันนะครับผมก็เปิดมาด้วยบาเรียทักษะทั่วๆไปถูกต้องไหมและถัดมาครับผมเกิดชานีเพียงเทพโคราโบเดือน4นะครับผมมีหยุดเวลา5 วิมาในรูเดียสกับตัวฟิตเลยนั่นเองนะครับผมเปิดมาตั้งแต่ต้นปีสำหรับคอมโบหลักในปีนั้นเนาะแล้วก็ดิจิมอนนี่พิเศษนิดนึงครับเป็นความสามารถบังคับป่วนแท้ดันใส่ความสามารถหยุดเวลา5 วิปนมาด้วยในความสามารถ9 ดาวนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามีหยุด5 วิถึง2 รอบเลยด้วยกันเนาะแล้วก็ที่เหลือครับผมโคราโบเดือน8เป็นโคนไมกี้รอบที่2นะครับแล้วก็ท่าสุดแก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรก็เป็นบาเรียทักษะเหมือนกันแล้วก็ปิดท้ายปีด้วยคอมโบหลักอีก1คอมโบนั่นคือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยอย่างซากะตะกินโทคิจากกินทามะนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาครับผมเริ่มปีด้วยดันเจียนเมชินะครับผมเป็นโคนเพื่อนพลัสนะครับแล้วก็ตามมาด้วยด็อกเตอร์สโตนนะครับผมยังไม่ได้มีอะไรเป็นความสามารถบังคับป่วนนั่นเองนะแล้วก็ตามมาด้วยตัวของโยซากุระแฟมิลี่ครับโคนเพื่อนพลัสเหมือนกันนนแล้วก็ตามมาด้วยเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับจากเทนซอแมนนั่นเองแล้วก็บังคับป่วนจากโคราโบกาเจียคุตะนนแล้วก็ปิดท้ายปีด้วยสปายแฟมิลี่ครับผมเมื่อสังเกต2ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้เลยว่าใน1ปีต้องมีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยอย่างน้อย1ครั้งและจะต้องมีหยุดเวลา5 วิอย่างน้อย1ครั้งนั่นเองเนาะย้อนกลับไปมากกว่านี้ก็จะเจอแบบนี้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าอย่าย้อนกลับไปเก่ามากจนเกินไปนะครับเพราะว่า GM นี้ก็เป็นชุดใหม่หัวคิดเขาก็เป็นชุดใหม่ๆเหมือนกันนั่นเองนะครับมันก็จะอ้างอิงแต่ของเก่ามากเกินไปไม่ได้นั่นเองครับผมและปีนี้เนี่ยเริ่มต้นปีด้วยมหาศึกโคจรเทพรอบที่3ถูกต้องไหมครับผมก็เป็นทางด้านของออกปฏิบัติการรอบสังหารเนาะแล้วก็มีทางด้านของโคลาโบโคนเพื่อนพัดจากตัวของเดดแอคเคาท์นั่นเองนะครับและล่าสุดเลยคือวินเบรกเกอร์นั่นเองนะครับความสามารถในการบังคับป่วนนะครับผมเท่ากับว่าในปีนี้ยังไม่เห็นเลยนะสำหรับคอมโบหลักไม่ว่าจะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยหรือหยุดเวลา5 วิซึ่ง1คอมโบหลักจองไว้แล้วครับธันวาคมมี1อันแน่นอนเราเหลืออีก1อันจะเป็นเดือน8หรือเดือน10เท่านั้นนั่นเองครับผมซึ่งเดือน10ในทุกปีที่ผ่านมาไม่เคยมีคอมโบหลักโผล่มาเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเราอ้างอิงจากของเก่าปีนี้เดือน8นี้ก็ต้องมีคอมโบหลักมา1อันแน่นอนนั่นเองครับผมจะได้ไม่จางหายไปจากเดิมประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพี่แล้วมันจะเป็นหยุดเวลา5 วิหรือมันจะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเองตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละตัวคือความสามารถกระดาวใส่กันหยุดเวลา5 วิมาหมดทุกตัวเลยตัวเกมเขาพยายามที่จะทำลายหยุดเวลา5 วิทิ้งด้วยเอากันหยุดเวลา5 วิมาขายแบบรัวๆกันนั่นเองนะครับผมก็ถ้าให้คิดตามแบบฉบับของ GM แล้วนะครับคิดว่าควรจะต้องเอาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมาเพราะว่าให้เขาหลบหลีกออกจากหยุดเวลา5 วิซะบ้างนั่นเองนะผมเพียงแต่ว่าถ้า 1,000 หน่วยมาตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้บูมมากขนาดนั้นเพราะว่า 1,000 หน่วยเก่าๆล่าสุดคืออะไรครับผม
ก็เชนซอแมนปีที่แล้วถูกมาถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าหยุดเวลา5วิก็ยังคงตึงกว่าอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ช่วงนี้ก็เหมือนเพิ่มแรง 1,000 หน่วยจะติดดีขึ้นไหมไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะทรงๆนี้มานานแล้วเพียงแต่ว่าคนไม่ได้ใช้กันก็เลยไม่ได้รู้สึกห่างหายกันไปนานเนาะเปอร์เซ็นต์ที่จะออกเป็นเพิ่มแรง 1,000 หน่วยเหมือนกับเดนจิและก็พาวเวอร์ก็เลยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมสามารถเอาจับใช้คู่กัน4ตัวได้นั่นเองนะครับส่วนกินธรรมะแล้วก็คางูระอาจจะเก่าไปสักหน่อยไม่น่าจับมาลงสนามสักเท่าไหร่แล้วเนาะแต่คุณกินก็ยังพอถูกถ่ายได้ครับถ้าจะมาคอมโบเพิ่มแร่5ตัวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเป็นอยู่5วิได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันครับผมก็เอามาใช้คู่กับอาเนียยอแล้วก็ตัวของอัควาได้นั่นเองแล้วเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยค่อยผลักไปอยู่โคลาโบทันวานะครับเพราะว่ายังไงทันวาเนี่ยคนตั้งตารอคอยกันอยู่แล้วครับถ้าขาย1,000 หน่วยยังไงก็ขายออกผมก็เลยคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นหยุด5วิแล้วก็ทันวาเป็น1,000 หน่วยแล้วปีหน้าก็ค่อยเสริม1,000 หน่วยเข้ามาเพิ่มเติมทำให้อยู่เวลา5วิจางหายไปจากเมตากลายเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยแทนในปีหน้านั่นเองนะครับเพราะถ้าเอาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมาขายตอนนี้นะครับถ้ามันไม่เวิร์กเนี่ยแห้งนะครับผมถึงแม้มันจะเก่งก็ตามคนมันไม่ได้รอคอยถ้าเกิดเดือนธันวาคมของทุกปีนั่นเองนะครับที่แบบต้อง must have ขนาดนั้นนะครับไม่รู้ว่าโคโรนี้จะ must have ในระดับไหนด้วยนั่นเองฉะนั้นจากหลัก marketing นี้ผมก็เลยมองว่าเดือนนี้น่าจะเป็นหยุด5วินะครับแล้ว1,000 หน่วยไปอยู่ที่ปลายปีนั่นเองแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าเป็นเพิ่มแร่หรือเป็นหยุดเวลา5วิกันแน่เพราะว่าอ้างอิงจากปีเก่าไม่ได้นะครับมีทั้งหยุดเวลา5วิมีทั้ง1,000 หน่วยมันอะไรก็ได้ที่จะโผล่มาในเดือนหน้านี้แต่ว่าที่บอกได้เลยก็คือเรื่องของความสามารถ9 ดาวนะครับจะไม่มีการหยุดเวลา5วิหรือการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยโผล่มาอย่างแน่นอนเพราะว่าความสามารถตรงนี้เป็นคอมโบหลักครับข้างหลังเขาจะไม่ใส่ตัวกันมาด้วยนั่นเองครับผมจะเป็นร่างโคนฟื้นพลังอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับและสิ่งสุดท้ายที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือก็คือเรื่องของสกินป้อมนั่นเองครับผมสำหรับนางเอกของเราที่ยืนขี่เสืออยู่นะครับบอกได้เลยว่าเหมือนย้อนกลับไปสมัยรีซีโร่ครับกลับมาสวยอีก1 ครั้งจากคำขอที่ผมขอไปบ่อยๆนั่นเองครับผมทุกครั้งที่เจอ GM ก็บ่นเรื่องป้อมมาเสมอเพราะว่าพวกเรานะครับผมที่เป็นผู้เล่นเนี่ยไม่ชอบสกินป้อมแบบโคโรโบที่ผ่านมาเลยคือทรงกลมๆธรรมดาทั่วไปแล้วก็เจาะรูตรงกลางแล้วก็ก๊อปวางเหมือนกันทุกโคโรโบเลยดูสิโอ้โหมันไม่สวยงามจริงๆนะครับผมก็เลยร้องเรียนไปค่อนข้างนานมาแล้วครับสักครึ่งปีได้สุดท้ายผมโคโรโบนี้เริ่มนับ1ใหม่ครับสำหรับสกินป้อมสุดสวยไม่รู้ว่าโคโรโบถัดไปจะทำให้ได้แบบนี้อยู่เรื่อยๆหรือเปล่าเนาะก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ดีนะครับผมขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปยาวนานละกันเนาะคนจะได้เติมพาร์ทมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นกันนั่นเองโดยโคโรโบนี้จะเริ่มคอลแลบในวันศุกร์ที่31นี้ครับผมหลัง10 โมงเช้าไปต้นไปเนาะถ้าเขาบิดเลื่อนเซิร์ฟก็รอไปก่อนละกัน11 โมงเที่ยงบ่ายโมงหรือบ่าย2ไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับผมแล้วก็ปิดเซิร์ฟตี 4เนาะอย่าลืมใช้กาชาพอยให้หมดกันด้วยนะครับผมเพราะว่าหมดเดือนนี้มันหายไปแล้วเนาะใครยังเหลือเยอะก็ใช้จนเกลี้ยงนะครับเอากบดำมารอปั้นโคโรโบใหม่ซะถ้าคุณไม่เปิดเอาไว้นะครับผมกาชาพอยหายฟรีและคุณไม่ได้กบที่ควรจะได้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องของเกียร์นะครับมี9 ดาวมาด้วยอย่างแน่นอนนั่นเองครับมีทั้งโดนแน่นอนให้เลือกสรรมีค่าเกียร์หลบสกิลเจ๋งๆพร้อมกับอัปเกรดท่าให้เราเลือกได้ไม่เหมือนกับเกียร์เดือนนี้ที่เลือกอัปเกรดท่าไม่ได้ครับฉะนั้นแล้วไม่ควรใช้ตั๋วและรูบี้แล้วนะครับผมไปรอเดือนหน้าจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองและแถมข้อมูลเล็กน้อยตัวเกมได้มีประกาศก่อนหน้านี้นะครับว่าจะทำการรีเซ็ตแพ็คซูเปอร์ลีโอนาร์ด9 ดาวนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อกันใหม่ได้1ตัวน่าจะราคา399ถ้าในเกมนะครับถ้าเติมร้านนอกก็จะถูกกว่านี้100นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดการตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่เราได้มาจากการสปอยจากทางการนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านนั่นเองเนาะไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่านะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผมและก่อนจากนั้นไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไม่กดน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย